สวัสดีค่ะพบกับพี่กันนมแม่ค่ะคุณแม่หลังคลอดที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต้องคุมกำเนิดไหมถ้าคุมกำเนิดจะคุมกำเนิดด้วยวิธีไหนดีที่ไม่ส่งผลต่อน้ำนมและพัฒนาการของลูกน้อยสำหรับคลิปนี้พี่กันก็จะมาแนะนำวิธีการในการคุมกำเนิดในแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะก่อนรับฟังอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารดีๆจากพี่กันนมแม่นะคะคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่จะมีระดับฮอร์โมนโปรแลคตินขึ้นสูงส่งผลให้ยับยั้งการตกของไข่ทำให้คุณแม่จะไม่มีประจำเดือนและไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ค่ะการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็เลยจัดเป็นการคุมกำเนิดประเภทหนึ่งนะคะแต่การคุมกำเนิดด้วยวิธีการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นั้นจะได้ประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อคุณแม่ให้ลูกกินนมสม่ำเสมอโดยช่วงกลางวันเว้นช่วงห่างไม่เกิน4ชั่วโมงและช่วงกลางคืนเว้นช่วงห่างไม่เกิน6ชั่วโมงค่ะซึ่งในทางปฏิบัตินั้นก็อาจจะเป็นไปได้ยากโดยเฉพาะเมื่อคุณแม่กลับไปทำงานดังนั้นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่จึงต้องคุมกำเนิดด้วยวิธีการอื่นร่วมด้วยค่ะโดยวิธีการคุมกำเนิดในคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่พี่การขอแบ่งเป็น2วิธีใหญ่ๆนะคะวิธีการแรกจะเป็นการคุมกำเนิดโดยไม่ได้ใช้ฮอร์โมนส่วนวิธีการที่2เป็นการคุมกำเนิดโดยใช้ฮอร์โมนค่ะมาฟังดูนะคะว่าแต่ละวิธีมีวิธีการอย่างไรบ้างค่ะการคุมกำเนิดโดยไม่ใช้ฮอร์โมนมีวิธีการคุมกำเนิด3วิธีด้วยกันค่ะวิธีที่1คือการใส่ถุงยางอนามัยค่ะซึ่งวิธีการนี้นะคะสามารถคุมกำเนิดได้และยังสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่ต้องอาศัยความร่วมมือกับคุณพ่อนะคะวิธีการที่2คือการใส่ห่วงคุมกำเนิดค่ะห่วงคุมกำเนิดนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะใส่ไปในโพรงมดลูกของคุณแม่จะทำให้ตัวอ่อนไม่สามารถฝังตัวที่มดลูกของคุณแม่ได้คุณแม่ก็จะไม่ตั้งครรภ์ค่ะซึ่งการใส่ห่วงคุมกำเนิดนั้นหลังจากใส่คุณแม่อาจจะมีการปวดฤดูมากยิ่งขึ้นหรือมีฤดูมากขึ้นนะคะวิธีที่3วิธีการทำหมันค่ะซึ่งอาจจะทำได้ทั้งหมันหญิงและหมันชายค่ะโดยวิธีการนี้คุณแม่นะคะก็ต้องมีบุตรเพียงพอแล้วก็มีการตกลงร่วมกันกับสามีก่อนที่จะตัดสินใจทำหมันนะคะต่อไปค่ะเป็นวิธีการคุมกำเนิดโดยใช้ฮอร์โมนค่ะการคุมกำเนิดในแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะเราจะแนะนำให้คุมกำเนิดโดยใช้ฮอร์โมนชนิดเดี่ยวค่ะเนื่องจากว่าจะไม่มีผลต่อปริมาณน้ำนมพัฒนาการและการเจริญเติบโตของทารกค่ะซึ่งคุมกำเนิดด้วยฮอร์โมนชนิดเดี่ยวนั้นมี3วิธีด้วยกันค่ะวิธีแรกนะคะเป็นการฉีดยาคุมกำเนิดค่ะวิธีการนี้นะคะคุณแม่จะต้องจำวันที่นัดฉีดให้ดีนะคะเพราะไม่งั้นอาจจะผิดพลาดแล้วก็เกิดการตั้งครรภ์ได้ค่ะวิธีที่2นะคะเป็นวิธีการฝังยาคุมค่ะโดยการฝังยาคุมนะคะก็คือจะฝังไว้ที่ท้องแขนของคุณแม่นะคะวิธีการนะคะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะคุณหมอนะคะก็จะใช้การเปิดแผลนะคะประมาณ1เซนนะคะที่แขนนะคะแล้วก็ใส่ยาคุมกำเนิดเข้าไปนะคะแล้วก็ปิดแผลนะคะหลังจากนั้นนะคะถ้าคุณแม่อยากเอาออกนะคะเพื่อตั้งครรภ์คุณแม่ก็มาเอาออกก่อนกำหนดได้ค่ะการฝังยาคุมนะคะปัจจุบันก็จะอยู่ได้ที่ 3-5 ปีค่ะขึ้นอยู่กับชนิดยานะคะวิธีที่3เป็นการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดในคุณแม่ที่ให้นมบุตรจะแนะนำให้ใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดที่เป็นฮอร์โมนชนิดเดียวนะคะคือฮอร์โมนโปรเจสโตรเจนค่ะโดยปกติถ้าเป็นฮอร์โมนชนิดรวมจะประกอบไปด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสโตรเจนแต่คุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะอย่าลืมนะคะต้องใช้ฮอร์โมนชนิดเดียวคือฮอร์โมนโปรเจสโตรเจนเท่านั้นค่ะซึ่งเป็นยาที่สามารถหาซื้อได้ง่ายค่ะแต่วิธีการนี้คุณแม่ต้องกินยาตรงเวลาและสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าถ้าลืมกินคุณแม่ก็มีโอกาสตั้งครรภ์สูงค่ะยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวที่มีขายอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะมี3ยี่ห้อด้วยกันนะคะ1เอ็กลูตอนค่ะ2เดลิตอนค่ะและ3ซีลาเซตค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับวิธีการคุมกำเนิดในคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะซึ่งการคุมกำเนิดนี้คุณแม่สามารถเริ่มคุมกำเนิดได้เลยนะคะหลังจากคลอดบุตรนะคะโดยคุณหมออาจจะทำหมันเลยหรือฝังยาคุมให้คุณแม่ก่อนกลับบ้านค่ะแต่คุณแม่จะต้องงดมีเพศสัมพันธ์กับสามีนะคะหลังคลอดบุตรจนถึง6 สัปดาห์ค่ะเพื่อรอให้แผลของคุณแม่หายดีมดลูกเข้าอู่และน้ำเข้าปลาหมดแล้วนะคะไม่เช่นนั้นนะคะคุณแม่อาจเกิดการติดเชื้อที่แผลหรือมดลูกได้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะพี่กันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ